ชื่อโปรแกรมนะครับ RTS EFI CPB นะครับเริ่มต้นก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับมาแล้วนะครับสังเกตนะครับว่ากล่องลิงก์หรือเปล่าก็ให้ดูตรงนี้นะครับมอนิเตอร์นะครับจะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับนี่คือลิงก์แล้วนะครับลิงก์กับสายจูนเรียบร้อยนะครับทีนี้มันจะยังจูนไม่ได้นะครับตารางก็จะเป็นตัวศูนย์หมดเลยอะไรอย่างนี้ก็เริ่มแรกนะครับให้ get data นะครับเรียกข้อมูลมาก่อนซึ่งทางโรงงานจะติดพาสเวิร์ดหลักไว้ให้นะครับคือ1 2 3 4ทุกครั้งนะครับที่เบิกไปใหม่นะฮะ1 2 3 4นะครับแล้วก็กด enter ทีนี้กล่องก็จะเรียกไฟล์มาแล้วนะครับสามารถจูนแก้ได้มีหลากหลายกระดานมากเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันทีละหน้านะครับเดี๋ยวผมจะแตกไฟล์มาให้หมดก่อนขั้นแรกนะครับมาที่ตัวแรกเลยนะครับ Engine Setting นะครับหน้านี้มีไว้เพื่อเซตค่าเริ่มต้นนะครับตรงนี้นะครับดูตรงนี้ก่อนเลยว่าเป็นเครื่องกี่สูบนะครับให้เลือกตรงนี้ก่อนถ้าเลือกผิดนี้ก็จะเดินไม่เต็มสูบนะครับจุดผิดมั่งอะไรมั่งนะครับชนิดของเครื่องยนต์นะครับต้องกรอกว่ากี่สูบเป็นแบบไหนนะฮะคอยเป็นแบบไหนเป็นดิสทริบิวเตอร์นี่เป็นจานจ่ายนะครับเบสสปาร์กก็เป็นคอยคู่ไดเรกคอยก็เป็นคอยแยกนะครับโอเคก็เลือกให้ถูกต้องนะครับก็จะมีฉีดอันนี้แบบหัวฉีดนะครับฉีดแยกฉีดกลุ่มฉีดกลุ่มฉีดฮาร์ฟนะครับแล้วก็ฉีดแยกนะครับก็เลือกให้ตรงนะครับถ้าไม่ตรงนี้จะเกิดความไม่เสถียรนะครับPM Max ก็กรอกรอบสูงสุดที่เราจะใช้นะครับ7,500อะไรอย่างนี้ก็ทำได้นะครับฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ใช้คำนวณสำหรับ VE เท่านั้นนะครับในกรณีที่เราปรับเป็นสแตนน้ำมันนะครับก็กรอกให้เรียบร้อยนะครับกรอกให้ตรงไว้รถกี่สูบกี่ซีซีนะครับสมมุติว่าเป็น Honda นะครับแมปตัวนี้จะอ่านได้เป็นทั้ง KPA แล้วก็เป็นบาร์นะครับแต่เป็น KPA ก็จะอ่านง่ายกว่าก็สมมติผมกรอกไว้เป็น Honda แล้วกันนะครับ F target F เป้าหมายสูงสุดที่เราจะจูนนะครับก็กรอกให้ตรงแล้วก็เบอร์หัวฉีดนะครับแล้วก็ต้องกด calculate ทุกครั้งนะครับกด cal โปรแกรมมันจะบอกนะครับเนี่ยครับอย่างนี้ก็คือเครื่องยนต์ cc เท่านี้นะครับหัวฉีดเท่านี้นะครับมันจะฟ้องว่าเล็กเกินไปนะครับก็ควรจะเปลี่ยนมันก็จะบอกว่าเป้าหมายที่เราจะได้ 12.3 เนี่ยมันจะฉีดอยู่ที่18มิลลิเซกอันนี้คือเยอะเกินไปนะครับก็ไปหาหัวฉีดให้เหมาะสมนะครับเปลี่ยน130ปั๊บเนี่ยครับก็จะฉีดในปริมาณที่เหมาะสมนะครับพอเซตหน้านี้เสร็จเรียบร้อยนะครับขั้นต่อไปนะครับให้มาที่เซนเซอร์นะครับในหน้าคอนฟิกนะครับมาตั้งค่าเซนเซอร์ก่อนจะจูนก่อนนะครับอันนี้อธิบายไว้ก่อนนะครับแมปนะครับถ้าเลือกตรงนี้นะถ้ามันตรงเบอร์เมื่อไหร่นะครับตรงนี้จะใกล้ร้อยนะครับให้มอนิเตอร์ตรงนี้สมมุติว่าเราเซตเทอร์โบหรือไปเจอรถรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็มาเลือกก่อนเลยสมมุติไปทำรุ่นใดรุ่นหนึ่งนะครับติ๊กปุ๊บเนี่ยมันไม่ใกล้ร้อยนะครับตรงนี้ขึ้น70 60อะไรแสดงว่าเรา ขอโทษทีครับเราเลือกผิดเบอร์นะครับก็ต้องเลือกให้ใกล้ร้อยสมมติผมเลือกเป็น Honda ก็ Honda ทุกรุ่นก็จะใช้ User Define นะครับจากตารางนี้เลยนะครับแคลิเบรตให้ตรงก่อนเพื่อจะนำไปจูนในกระดานให้ถูกต้องนะครับทีนี้ตรงนี้นะครับตรงนี้ที่เราจะต้องแคลิเบรตอันนี้มันจะใช้ไปคำนวณ VE นะครับแมปตรงนี้ก็ตั้งเดินเบาก็จะประมาณนี้ประมาณ40กับ100นะครับกล่องมันจะเป็นได้ทั้งปิกกี้ทั้งสแตนน้ำมันนะครับก็ส่วนปิกกี้จะคำนวณตามโวลต์นะครับนี่ TPS ก็กรอกให้ตรงนะครับเดินเบาเท่าไหร่กรอกมินกดสุดเท่าไหร่กรอกแม็กนะครับก็ให้มาดูตรงนี้นี่ครับมอนิเตอร์โวลต์ตรงนี้นะครับ TPS main นะครับขึ้นเท่าไหร่ก็กรอกมินตอนเดินเบาครับเหยียบสุดขึ้นเท่าไหร่ก็กรอกแม็กอันว่าเสร็จนะครับก็อีกทีหนึ่งก็นี่นะครับแมปแคลเป็นโวลต์นะครับก็ให้มอนิเตอร์ตรงนี้นะครับแมปอินนะครับเป็นโวลต์นะครับเดินเบาเท่าไหร่ก็ตรงนี้กดสุดเท่าไหร่ก็กรอกแม็กก็เรียบร้อยนะครับแคลิเบรตหน้านี้เรียบร้อย
ก็พร้อมจูนครับหน้าที่ที่เรามาแคลิเบรตเพื่อให้กระดานจูนมันวิ่งได้เต็มกระดานนะครับเนี่ยเวลาเรากดคันเร่งก็จะวิ่งเต็มกระดานถ้าเราแคลิเบรตมินแม็กไม่ได้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็อาจจะวิ่งแค่ครึ่งกระดานหรืออาจจะวิ่งล้นกระดานก็ได้ครับถ้าวิ่งล้นกระดานเมื่อไหร่ก็จะยุ่งครับไม่มีตารางซัพพอร์ตจูนไม่ได้โวลต์เกินก็จะฉีดหนาตลอดนะครับแล้วก็มาดูกระดานนะครับกระดานจูนนะครับบวกแตกเครื่องหมายบวกออกมานะครับในจูนนิ่งนะครับก็จะเจอฟิลจูนนิ่งนะครับหน้าแรกตัวนี้กระดานนี้เอาไว้จูนพิกกี้แบ็กนะครับจูนพิกกี้แบ็กตัวเลข100คือสแตนดาร์ดนะครับก็คือ 100% 3กระดานนี้จะบวกกันอยู่นะครับบวกกันอยู่100คือ 100% นะครับ 100% ยังไงก็คือ 100% ของขาเข้าของ inject นี่นะครับที่เป็นพิกกี้สมมุติว่ารถเดิมฉีดที่3มิลลิเซกนะครับเราใส่ไว้100% ของ3มิลลิเซกเอาก็ต้อง3มิลลิเซกเท่าเดิมนะครับกรณีเช่นเรายกนะครับเห็นไหมครับเข้ามา 2.15 นะครับเราบวกเป็น115ดูครับขาออกฉีดออกทันทีนะครับอันนี้คือเพิ่มน้ำมันนะครับน้ำมันก็จะหนาขึ้นจากเดิมถ้าเราลดจาก100ใส่สัก90นะครับก็นะครับเข้ามา 2.1 มิลลิเซกฉีดออก 1.95 มิลลิเซกอันนี้ก็จะบางลงนะครับตัวเลขก็สื่อความหมายตามนี้นะครับตารางสามารถ full table ได้นะครับก็จะได้เต็มตารางนะครับตารางนี้ไปจูน piggyback แล้วก็มอนิเตอร์แบบ 3D ได้นะครับตัวนี้แล้วก็มาเซตแกนได้นะครับแกน x แกน y แกน x เนี่ยเราจะให้ตามสปีดหรือให้ตามอะไรก็ได้นะครับตามรอบแกน y ตาม map ตาม tps ตาม vv ทำได้นะครับสามารถเลือกได้ถ้าเราเลือกสมมติเราเลือกเป็น tps หน้านี้ก็จะเป็น tps นะครับมอนิเตอร์ตรงนี้ได้เลยก็จะเคอร์เซอร์ก็จะวิ่งตาม tps นะครับก็ไปดู extra นะครับ extra ที่2นี่เราสามารถสั่งได้นะครับว่าจะให้ทำงานแบบไหนนะครับนี่มาสั่งที่หน้าที่3นะครับ extra field นะครับก็สั่งได้ว่าให้บวกตาม main table นะครับหรือ stand table นะครับสั่งยังไงก็จะไปบวกตามกระดานนั้นนะครับก็ให้บวกตาม main ไว้ก่อนแล้วก็ตัวนี้เป็น tps นะครับ main ก็เอาเป็น map แล้วกันนะครับจะได้จูนได้2เซนเซอร์นะครับทั้ง map ทั้ง tps นะครับ extra ที่3เราไม่ใช้ก็ได้นะครับเกินความจำเป็นก็ใส่0หรือเราอยากจะให้ extra ที่3ไปบวกตามตารางของสแตนน้ำมันนะครับก็ติ๊กตรงนี้ก็ได้นะครับทีนี้ต้องดูดีๆนะครับจูนหน้านี้บวกกับเมนนะครับจูนหน้านี้มาบวกกับสแตนน้ำมันท่านหน้านี้นะครับต้องดูดีๆว่าเราสั่งอะไรไว้นะครับตัวนี้นะครับโอเคครับก็จูนตาม AF เหมือนเดิมนะครับแต่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือเราจะสั่ง extra นะครับไปตามหน้าไหนอะไรยังไงต้องมาดูตรงนี้ให้ดีนะครับหน้าสแตนนะครับหน้าสแตนฟิลนะครับตัวเลขจะต่างกันนะครับตัวเลขจะเป็น VE สูงสุดได้150นะครับเราไม่ต้องไปสนใจว่า150มันคืออะไรนะให้ดู AF เป็นหลักว่ามันเข้าเล้งหรือยังนะครับที่เราจูนไปมันได้ระยะหรือยังนะครับซึ่งวิธีเราจะเข้ามาจูนหน้านี้ได้เราต้องมาตรงนี้นะครับ Target Standalone นะครับมาหน้านี้มาติ๊กเลือกกล่องนะให้กล่องรู้ก่อนนะครับถ้าเราติ๊กเป็นปิกกี้ตลอดนะครับอันนี้คือเราจะเปิดรอบเครื่องยนต์ควรจะเปิดให้ถ้าแบบปิกกี้นะครับควรจะเปิดให้ต่ำกว่ารอบรถเดิมตัด500รอบนะครับสมมุติรถเดิมตัดอยู่ 5,500 รอบเราก็ตั้งสัก 5,000 รอบนะฮะใส่50มันคูณ100อยู่ก็คือ 5,000 รอบนะครับอันนี้ก็ จะเป็นปิกกี้ตลอดนะครับถ้าเราติ๊กปิกกี้แบบนี้ตารางน้ำมันที่เราจูนเนี่ยจะอยู่หน้านี้ตลอดเวลานะครับถึงหลัง 5,000 รอบมาแล้วก็ต้องจูนที่หน้านี้นะครับแต่ถ้าเราติ๊กเป็นสแตนฟิลเมื่อไหร่นะครับเปิดรอบได้อิสระครับสมมติเราจะเปิดสัก 2,500 ก็ได้หลัง 2,500 มานะครับมันก็จะมาทำงานที่หน้านี้นะครับตรงนี้ต้องมาจูนที่หน้า stand fill นะครับไม่เช่นนั้นถ้ามาจูนอยู่หน้านี้ก็ค่าไม่เปลี่ยนนะครับต้องดูดีๆนะครับว่าเราสั่งอะไรไว้นี่เรามาสั่ง stand ที่
หลัง 2,500 นะครับซึ่งก่อน 2,500 ก็ต้องมาจูนที่หน้าพิกกี้นะฮะก่อน 1,500 รอบหน้านี้ก็จะทำตรงนี้ตามหน้านี้พอหลัง 2,500 ก็ทำหน้านี้นะครับไปดูคำสั่งให้ดีนะฮะโอเคครับมาสแตนน้ำมันเมื่อไหร่ก็ลงมาก็จะเป็น acceleration fill นะครับตัวนี้ก็จะฉีดน้ำมันแบบทันทีทันใดนะครับเวลาเรากดคันเร่งเรียกคันเร่งไวๆนะครับเร็วๆกระแทกคันเร่งเร็วๆนะฮะมันก็จะฉีดน้ำมันแบบทันทีทันใดฉีดแป๊บเดียวครับแล้วก็จะหยุดข้อดีของมันก็จะเหมาะกับพวกที่น้ำมันลงไม่ทันอากาศนะครับกรณีพวกควานลิ้นมาแปลงลิ้นโตอะไรเงี้ยครับก็ฉีดน้ำมันเข้าไปนะครับตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ของกระดานหลักนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์ของเมนนะครับก็ใส่ดูเท่าไหร่10ติดเท้าไหมกดลึกเท่าไหร่ก็อยู่ที่ขนาดของลิ้นด้วยนะครับติดเท้าอันนี้ใช้ได้ก็ใช้ตัวนี้นะครับกระดานน้ำมันก็มีประมาณนี้นะครับก็มาดูกระดานไฟนะครับไฟพิกกี้แบ็กนะครับไฟจะเป็นพิกกี้100%นะครับ3หน้านี้บวกกันอยู่นะครับบวกกันทุกหน้าใส่หน้านี้ไว้5ใส่หน้านี้ไว้5ก็คือ10 องศาที่เราบวกเข้าไปนะครับจะบวกกันทุกตำแหน่งเดียวกันนะครับองศาไฟก็ใส่ได้เลยครับจูนเหมือนเดิมซึ่งมาเปลี่ยนแกนตรงนี้ได้นะครับแกน x แกน y ที่หน้าที่3เหมือนกันนะครับเมน IGN นะครับมาเปลี่ยนแกน x แกน y ได้นะครับว่าตามแมปตาม TPS อะไรเงี้ยครับเปลี่ยนได้ตามอิสระนะครับตามนี้นะครับก็จะมีระบุบอกนะครับ x แกน x แกน y ให้อะไรตามอะไรนะครับก็เซตไว้ตามนี้นะครับเมนก็ตามแมปนะครับextra 1ก็ตาม TPS นะครับ extra 2ไม่ได้ใช้ก็ตาม TPS ไว้ก่อนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับรายละเอียดการจูนลึกๆจะไม่อธิบายนะครับว่าใส่ค่าเท่าไหร่ AF เป้าหมายเท่าไหร่นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องมาเรียนกันเป็นกรณีแยกนะครับอธิบายคร่าวๆการใช้โปรแกรมก่อนนะครับสแตนตัวนี้สแตนไฟยังไม่เปิดใช้นะครับมันจะใช้กับกล่องตัวใหญ่ที่กำลังจะออกใหม่นะครับตัวนี้ที่เด็ดเลยครับทีนี้จากปิกกี้ตัวก่อนๆเรามันจะไม่มี acceleration ไฟนะครับตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์คันเร่งนะครับข้างบนนี้เป็นเปอร์เซ็นต์คันเร่งใส่นี่ตรงนี้นะครับจะแรงขึ้นมาโดยชัดเจนเลยสมมุติแต่ก่อนนะครับเราจูนไฟในกระดานอยู่8 องศาสมมุตินะครับมันจะได้เนื้อคันเร่งแต่จะไม่มีลูกกระชากนะครับวิธีการจูนกล่องตัวใหม่นะครับให้มาใส่ตัวนี้ถอยไฟในกระดานลงก่อนครับถอยอ่อนๆลงก่อนจูนไปสัก4ก็ได้แล้วก็มาใส่ acceleration 4แดงมานะครับกดคันเร่งดูว่ามันแรงกระชากแรงตึงมันดีหรือยังนะฮะถ้ามันดีก็ใส่ขึ้นไปอีกสักหน่อยจนกว่ามันจะเริ่มด้านนะครับก็ค่อยไปจูนเก็บในกระดานตัวนี้มันจะทำแค่25 รอบก็เหวี่ยงก็หยุดนะครับเวลาเราเติมคันเร่งเร็วๆรวบคันเร่งเร็วๆครับตรงนี้ก็จะแอดวานซ์ให้นะครับต้นก็จะจัดขึ้นนะครับตรงนี้จูนไฟน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะครับเรามาดูที่ว่ามีอะไรบ้างนะครับตัวนี้เป็นเปอร์เซ็นต์คันเร่งนะครับที่เราจะเอามาคำนวณระหว่างเข้าสแตนน้ำมันนะครับถ้าเราติ๊ก enable นะครับมันก็จะเอามาคำนวณด้วยถ้าเราไม่คำนวณถึงรอบอย่างเดียวก็ไม่ต้องติ๊กนะครับมันก็จะถึงรอบก็เข้าได้เลยนะครับ simulate เป็นการหลอกโวลต์สัญญาณออกมาจากกล่องนะครับตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับเอา1มาดูที่เอา1นะครับเอา1นี่เอาไว้จูน VTEC กับ VVTi นะครับใส่100ตรงไหนก็คือ12 โวลต์ตรงนั้นนะครับสมมุติว่าเราเอาไปตัดต่อกับ VTEC เราจะเปิด TEC ที่ 4,000 รอบนะครับก็ใส่100คือ12 โวลต์นะครับแต่ถ้าเราบิด VV เมื่อไหร่นะครับ VV จะจ่ายเป็น duty นะครับก็ให้ต่ำกว่า100ครับ VV ก็จะทรงประมาณนี้ครับถ้าบิด VV ก็จะมาทรงนี้นะครับแต่ถ้าจูน VTEC ก็ใส่เป็น100นะครับประมาณนี้ VTEC ออกที่เอา1นะครับเอา2ไม่ได้ใช้นะครับทำไว้เผื่อกล่องใบใหญ่นะครับ F target นะครับตัวนี้มีผลนะครับมันจะคูณกับกระดาน stand fill นะครับคูณกับกระดานนี้อยู่
ระดานนี้นะครับตัวเลขสูงสุดเนี่ยมันจะจูนได้แค่150ในกรณีที่เราจูนสมมุติว่าหัวฉีดเล็กไปหรือหัวฉีดไม่พอสำหรับรถเทอร์โบนะครับจูนค่า150แล้วน้ำมันยังบางอยู่บวกเพิ่มไม่ได้นะครับไม่สามารถบวกเพิ่มได้ก็ให้มาตั้งตรงนี้นะครับก็จะทำให้หนาขึ้นนะครับ 10.0 นะครับอย่างนี้บูทติดมาก็จะหนาขึ้นก็จะฉีดได้เยอะขึ้นนะครับมันคูณกันอยู่นะครับกระดานนี้คูณกับตารางนี้อยู่นะครับ AF target คูณกับ stand fill อยู่ก็ใช้ได้นะครับคูณกันได้จูนหน้านี้ก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าหัวฉีดพออะไรอยู่มันคูณกันอยู่จะทำให้ยุ่งยากแล้วก็ตั้งหน้านี้ให้เป็นสแตนดาร์ดไว้แล้วก็ไปจูนที่หน้าเดียวนะครับก็จะง่ายต่อการจูนมาดูคอนฟิกครับมีอะไรบ้างทิกเกอร์ไม่ได้ใช้นะครับทิกเกอร์สำหรับสแตน100นะครับเซนเซอร์เราแคลิเบรตไปแล้วนะครับขั้นตอนแรกหน้านี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับแคลิเบรตสำหรับกล่องสแตนใบใหญ่นะครับคอลเลกชันนะครับคอลเลกชันจะใช้แค่แกนนี้นะครับแกนล่างสุดดีเวลนะครับเอาไว้ชาร์จคอยกรณีชาร์จคอยนะครับรอบไปต้องอย่าใส่นะครับต้องห้ามชาร์จเพราะว่าลดช่วงชักถี่ต้องการช่วงชักถี่เร็วๆเราไปอมประจุคอยไว้แล้วไม่ยอมปล่อยประกายไฟออกมารถก็จะสะดุดนะครับปล่อยประกายไฟไม่ตามจังหวะรถไม่ตามจังหวะเครื่องยนต์นะครับเท่าที่ขึ้นไดโน่มานะครับช่วงต้นๆเนี่ย Honda ชาร์จได้ถึง 0.4 ครับประมาณนี้ครับกด I มานี่เลยประมาณนี้ครับ Honda Toyota ประมาณ 0.2 ครับเป็นค่าที่ดีที่สุดนะก็ชาร์จมาถึงประมาณเกือบ 4,000 ประมาณนี้ครับค่าที่ใช้มีประมาณนี้ที่แกนนี้นะครับหรือถ้ากลัวคอยโดนปิ้งอันตรายต่อคอยเก่าโซมไม่ไหวก็ใส่เป็น0ไว้นะครับก็ไม่มีผลหน้าต่อไปครับวอร์มอัพไม่ได้ใช้นะครับสำหรับสแตนตัวใหญ่นะครับร้อนคอนโทรลก็สำหรับกล่องตัวใหญ่นะครับอันนี้อธิบายสำหรับกล่องตัวเล็กนะครับตัวเล็กสุดนะครับสปีดเซนเซอร์ตัวนี้ใช้ได้นะครับสปีดเมื่อเราเกาะสปีดที่ท้ายเกียร์เข้ามานะครับเราก็ต้องมาแคลิเบรตว่าสัญญาณเป็นฮอหรือเป็นพันนะครับเป็น VR แล้วเราก็มาแคลิเบรตอันนี้แคลิเบรตให้ตรงกับรถจริงนะครับอย่างเช่นเราต้องเคลื่อนที่รถนะครับขับอยู่ที่20เราก็มาดูสปีดตรงนี้นะครับมากดเกจตรงนี้ก็ได้นะฮะสปีดดูว่ามัน20ตรงกับรถไหมนะครับถ้ามันขึ้น20ตรงก็ใช้ได้นะครับถ้าไม่ตรงแล้วก็มาเลือกนะครับให้มันตรงให้มันตรงกับของจริงนะครับโอเคกลับมาที่จูนแอนติแลกนะครับอันนี้ก็คือการทำปุ๊กปั้งนอกตารางนะครับทำระเบิดนอกตารางติดลบไฟตอนถอนคันเร่งนะครับข้างบนข้างล่างเป็นฉีดน้ำมันตอนถอนคันเร่งนะครับมันก็จะทำให้ไฟออกปลายท่อจริงๆฟังก์ชันนี้มันเอาไว้สำหรับรถเทอร์โบนะครับเอาไว้รักษาบูทแล้วเราถอนคันเร่งเนี่ยติดลบองศาไฟแล้วก็จะบูทจะไม่ตกนะครับก็ติดลบไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับสำหรับรถ NA บ้านเราที่เราทำปุ้งปังเล่นกันนะครับก็ให้มันออกตามเสียงที่ชอบนะครับIgnition Advance นะครับติดลบตอนถอนคันเร่งนะครับ Fuel Injection นะครับถอนคันเร่งก็จะฉีดทิ้งนะครับก็จะทำให้ไฟปลายท่อออกระเบิดนะครับลูกใหญ่ลูกเล็กก็อยู่ที่คู่นี้เลย Injection Angle นะครับอันนี้ไม่ได้ใช้นะครับสำหรับ Standalone ตัวใหญ่นะครับ Admin ก็เอาไว้เปลี่ยนพาสเวิร์ดครับเราสามารถเปลี่ยนพาสเวิร์ดแล้วได้ Standard โรงงาน1 2 3 4แล้วก็เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ครับก็จะเป็นพาสเวิร์ดเราตัวนี้ Miscellaneous นะครับก็ไม่ได้ใช้นะครับสำหรับสแตนตัวใหญ่นะครับไม่คุมพัดลมไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับแฟลชชิปไม่ได้ใช้มาดูที่ลิมิตนะครับเลฟลิมิตเป็นการตัดรอบสูงสุดที่เราจะใช้นะครับอันนี้ใช้นะครับเวลาเราเปิดรอบอันล็อกนะครับที่สแตนน้ำมันเมื่อไหร่ก็มาสั่งตัดนะครับว่าจะตัดรอบที่ตัวไหนนะครับถ้าสั่งตัดที่ไฟก็ติ๊กไฟนะครับก็จะระเบิดปลายเกียร์ปังนะครับถ้าตัดน้ำมันมันก็จะบือนะครับมันจะไม่ระเบิดก็เลือกเอาว่าจะตัดอะไรนะครับก็ติ๊ก enable ตั้งได้เลยนะครับพิทลิมิตฟังก์ชันนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับสำหรับใบใหญ่
มีสำหรับใบใหญ่นะครับบูทคอนโทรลก็สำหรับสแตนใบใหญ่นะครับไม่ได้ใช้ไอเดนคอนโทรลก็ไม่ได้ใช้นะครับจะมาใช้ตัวนี้นะครับสปีดที่เราแคลิเบรตไว้ก็เอาไว้ใช้ในกรณีนับเวลานะครับ0 ถึง 100วิ่งกี่วิอะไรอย่างนี้นะครับเวลาเรากดสตาร์ทล้อหมุนนะครับกล่องก็จะจับความเร็วที่0 ถึง 100ว่าได้กี่วิในกรณีเราจูนสมมุติเราจูนค่าใดค่าหนึ่งแล้วรู้สึกว่าวิ่งดีหรือเปล่าอีกค่าหนึ่งวิ่งดีกว่าไหมเนี่ยเราสามารถวัดได้คร่าวๆนะครับหรือดูเวลาไหลไปก็ได้นะครับ120 ถึง 200อย่างนี้นะครับว่าได้กี่วินะครับสามารถทำได้คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับหน้าตาตารางนะครับจูนเสร็จทุกครั้งนะครับกล่องจะยังไม่จำนะครับต้องมากดไลท์แฟตตรงนี้นะครับกดไลท์แฟต1 ทีนะครับกล่องถึงจะจำค่าทุกอย่างนะครับเมื่อไหร่ที่เราจูนเสร็จแล้วไม่กดไลท์แฟตกล่องจะคืนค่าทันทีนะครับเป็นค่าสแตนดาร์ดเดิมโรงงานนะครับโหลดเซฟก็เป็นไฟล์ที่เราจูนเสร็จเซฟเก็บไว้นะครับอยากจูนอยากโหลดลงคันอื่นแล้วก็โหลดมาต่อได้นะครับไลฟ์แฟต get data ก็เรียกข้อมูลนะครับสแกนก็เพื่อลิงก์กับสายจูนครับ reachable ตรงนี้ก็จะไม่ลิงก์สแกนอีกทีก็จะลิงก์นะครับกลับมาลิงก์มอนิเตอร์ออโต้เคอร์เซอร์นะครับก็เคอร์เซอร์จะวิ่งออโต้ให้นะครับกดบวกกดลบได้เลยนะครับไม่เปิดก็ได้ copy 1 ไป 2 copy 2 มา 1นะครับกระดานจูนนะครับสมมุติว่าเราจูนที่กระดานที่1อยากก๊อปไป2ก็ก๊อปไปนะครับจูนที่กระดานที่2ก๊อปมา1ก็ก๊อปได้นะครับ normal full table นะครับทำได้นะครับแล้วก็มีตรงนี้นะครับดูเกจมอนิเตอร์นะครับติ๊กมากี่ตัวก็ได้นะครับสามารถเลือกวางได้ตามใจนะครับเราจะมอนิเตอร์ตัวไหนก็ติ๊กออกมาได้นะครับคร่าวๆมีประมาณนี้นะครับส่วนการเรียนการจูนในเชิงลึกนะครับว่าเป้าหมาย F เท่าไหร่ควรใส่ไฟเท่าไหร่ระยะปลอดภัยเท่าไหร่เนี่ยต้องเข้ามาเรียนกับทางศูนย์นะครับทางช็อปนะครับก็จะมีการอธิบายการวายสายการวิธีการจูนให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดอย่างละเอียดนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเบื้องต้นการใช้งานโปรแกรมนะครับสวัสดีครับ